นี่นะคะดูตัวใหญ่ๆเลยนะคะหอยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนี่นี่สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมากินซีฟู้ดกันนะคะวันนี้ก็มีนี่นะคะตัวใหญ่ๆเลยนะอันนี้เจลวกนะวันนี้จะลองกินแบบลวกดูนะคะแล้วก็มีปูนี่ตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวนี้ประมาณ1 กิโลนะคะที่เจไปซื้อมากับมาวินนะแล้วก็มีนี่นะคะเจ้าเดิมนะอร่อยนะคะคือหอยงวงช้างนั่นเองนะนี่โอ้ยนี่นะคะตัวจริงมันเป็นแบบนี้นะนี่นะคะเดี๋ยวเจก็คือจะหั่นจะกินแล้วถึงจะหั่นนะคะแล้วก็ถ้ากินไม่หมดก็จะได้เก็บไว้เป็นตัวๆแบบนี้นะคะนี่อร่อยนะคะคือมันอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนี่แล้วก็มีผักวันนี้เป็นมะระนะคะแล้วก็มีขึ้นช่ายฝรั่งนะมีแครอทนิดหน่อยแล้วก็มีผักสลัดนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะเจเป็นคนชอบกินของทะเลมากนะคะเดี๋ยวกินนี่ก่อนเลยหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ้ยนี่นะตัวใหญ่บิ๊กเลยนะคะตัวใหญ่มากอร่อยขึ้นช่ายแก่แล้วนะคะแต่ตรงนี้มันเยอะเหมือนกับกากมันเยอะมะระนะมะระเยอะๆอะค่ะขอหอยอีกตัวหนึ่งนี่นะคะดูตัวใหญ่ๆเลยนะคะหอยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะกินใกล้ๆกันนะนี่นะคะอร่อยมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นเผ็ดด้วยอร่อยด้วยนะคะนี่นะคะเอาออกได้แบบนี้นี่นะคะอร่อยมากมันกรุบมากนะคะ
เอาตรงนี้ออกนะคะตรงนี้กินได้นะทำเป็นซุปนะคะนี่ซุปเนี่ยเผ็ดค่ะไม่ใช่อะไรอร่อยค่ะมันกรุบเหมือนปลาหมึกผสมกับหอยนางรมนะคะกลิ่นมันเป็นแบบหอยนางรมนะคะแต่ว่าความกรุบเหมือนปลาหมึกนะคะอร่อยมากเจเป็นคนชอบกินกระดองปูนะคะเนี่ยเราพี่ถามแล้วยูจะแกะยังไง นี่นะคะฝรั่งเขาจะไม่กินตรงกระดองนะคะแล้วก็จะกินแต่ขานะเจตรงขาเจจะเก็บไว้ให้มาวินนะเจเป็นคนชอบกินแต่กระดองมันนะคะดูนะคะนี่นะคะตรงที่อร่อยคือตรงนี้นะคะนี่นะคะตรงนี้ของปูนะคะเจชอบที่สุดนะคะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนะคะแล้วก็ตักกินนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้อร่อยที่สุดนะคะมาค่ะที่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะที่บ้านเจใช้แบบนี้นะที่มันมีหลายแบบนะคะนี่เหมือนที่หนีบหมากคนแก่อุ้ยอันนี้เอาไงอันนี้แกะยากนะโอ้ยเนี่ยโอ้มาไม่ออกหวานมากค่ะเพราะว่ามันสดๆเนาะ
อร่อยมากค่ะหวานมากเลยกินน้ำมากก็ของทะเลคอเลสเตอรอลสูงนะคะมะระขมนะคะ แต่พอมากินกับของซีฟู้ดอ่ะเจอว่าอร่อย มันตัดเลี่ยนได้นะคะ ตัดเลี่ยนได้ดีเลย กลายเป็นอร่อยไปเลยนะหอยงวงช้างชอบเลยนะคะมันมีความหวานอยู่ในตัวของมันเองนะคะแล้วก็กรุบกรุบอร่อยหวานมากเนี่ยสองอย่างเลยนะกลิ่นเดียวกันเลยค่ะปูก็อร่อยไม่รู้จะกินส่วนไหนก่อนเลยค่ะหวานมากค่ะเนื้อแบบว่าไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็อร่อยค่ะปูหวานมากวันนี้อิ่มมากค่ะเดี๋ยวขอตัวไปเลยนะคะอิ่มมากๆเลยนะคะของทะเลทุกอย่างอร่อยมากเจมเป็นคนชอบกินของทะเลมากนะคะก็วันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย